ข้างบ้านต่อเติมถมที่ส่งผลยังไงกับฮวงจุ้ยบ้านเราคะสวัสดีค่ะทักเส้นใบออไดอารี่นะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข้างบ้านมีการต่อเติมข้างบ้านมีการถมที่หรือว่าข้างบ้านทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับบ้านเขาอย่างเงี้ยแล้วมันจะส่งผลอะไรกับเราที่อยู่แบบอยู่ติดรั้วติดกันเลยอย่างเงี้ยเราโดนอะไรบ้างมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนทางสามแพร่งกัดเคยได้ยินที่มาพูดว่าทางสามแพร่งอะรถขับอะยังสะเทือนไปถึงบ้านเราเลยป่ะค่ะเหมือนกันถ้าสมมติว่าบ้านเราอยู่ตรงนี้แล้วข้างบ้านเขาทำอะชิคกันเลยเงี้ยชิคกันเลยเงี้ยชิคกันเลยเงี้ยถมที่ไม่เท่าไหร่ถมที่ไม่เท่าไหร่ตอนตอกเสาเข็มรั้วบ้านเนี่ยกระทบกู100%แรงสั่นสะเทือนของการทำเสาหรือทำบ้านของเขาอะมันล้าวมาจนถึงโครงสร้างบ้านเรางี้บ้านเราก็สุดได้ดิเขาถึงฟ้องร้องกันไงเขาถึงฟ้องร้องกันเลยว่าทันทีที่มึงทำคือกูโดนอ่ะคือหนูไปเจออันนึงมาพีคมากเลยบ้านสมมติบ้านจัดสรรเนี่ยบ้านจัดสรรนะบ้านสูงเท่านี้อันนี้คือหลังคาบ้านแล้วนะอันนี้คือหลังคาบ้านแล้วนะทุกคนมันมีที่ข้างๆอ่ะถมดินขึ้นมานะนี่คือมือหนูคือดินนะเท่านี้ดินแม่งสูงกว่าหลังคาบ้านข้างๆอีกอ่ะมีด้วยเหรออย่างเงี้ยมีที่อุบลหมู่บ้านเขาฟ้องกันอยู่จริงจริงถ้าสูงขนาดเบอร์นั้นอะแปลว่าอะไรก็บ้านข้างเตรียมตัวน้ำท่วมอะใช่ไหมใช่ไม่ใช่หรอกพูดเล่นคือต้องบอกว่าถ้าสมมติสูงขนาดนั้นนะคะน้ำจากบ้านหลังเนี้ยค่ะอันเนี้ยพูดอย่างนี้นะอันเนี้ยคนที่ถมที่ฆ่าตัวตายนะคนที่ถมที่ฆ่าตัวตายเพราะว่าเงินมันซึมไปบ้านข้างถูกถ้ากูเป็นบ้านข้างกูจะรอรับโอเคจริงแล้วกูก็รอฟ้องรอเรียกค่าเสียหายจริงกูจะรอรับเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าการที่ถมสูงเกินระดับจริงๆอ่ะมันมีกฎหมายนี่มันมีกฎหมายใช่แต่ว่าเขาถมได้ไงเพราะมันยังไม่เกิน2 ชั้นแต่ดูนะสมมุตินี่รั้วบ้านใช่ไหมถมจริงๆอ่ะสูงสุดไม่เกินชั้น1ของบ้านหลังนี้อันนี้คือมาตรฐานดีสุดเลยนะแต่ถ้าเราถมเกินไปเมื่อไหร่อ่ะน้ำเราอ่ะมันเริ่มกักเก็บไม่อยู่อย่าลืมว่าฮวงจุ้ยคำว่าน้ำหมายถึงทรัพย์ทีนี้ถ้าน้ำมึงกักเก็บไม่อยู่แม่งไหลออกไปข้างๆเนี่ยเงินมึงจะเป็นยังไงอ่ะมึงจะเริ่มจนทันทีเลยนะที่หมู่บ้านเราก็เริ่มไหลออกข้างๆแล้วป่ะใช่ช่วงแรกๆมันถึงแบบเงินสะบั้นหันแหลกไหลแหลกสังเกตไหมว่าช่วงอย่างตอนมาทำหมู่บ้านอ่ะบ้านสูงเท่ากับชั้น1ของบ้านอื่นๆนะใช่แล้วเราเห็นเลยว่าหน้าฝนน่ะน้ำแม่งไหลแบบไหลท่วมบ้านข้างๆไหลจนบ้านข้างๆอ่ะพูดว่าทำไมถึงปล่อยน้ำออกมาซึ่งในความเป็นจริงอ่ะมาบอกได้เลยว่าบ้านข้างๆอ่ะเขาแย่ลงก็จริงแต่เราก็แย่ลงด้วยเพราะเงินเรารั่วใช่เราจะสังเกตเลยว่ากว่าดินจะ settle แล้วก็กว่าน้ำมันจะไม่ไหลออกไปอ่ะใช้เวลา3 ปีกว่าคนในหมู่บ้านจะเริ่มกลับมาฐานะดีเริ่มแบบสมูทใช่ช่วง2 ปีแรกนะเก็บเงินไม่อยู่สักคนเลยแต่มีเงินให้ใช้นะมีเงินให้ใช้ใช่อันนี้ยอมรับว่ามีเงินให้ใช้เพราะว่าฮวงจุ้ยบ้านเราถูกเนี่ยแต่ถ้ากับไอ้บ้านที่สูงขึ้นอย่างที่กัดบอกแล้วเสือกทำฮวงจุ้ยตัวเองผิดกูไม่อยากนึกเลยชีวิตก็สงสารไอ้คนที่ทำแบบเวอร์แล้วกันคือต้องบอกเลยบอกว่าถ้าทำฮวงจุ้ยเป็นน่ะมันไม่ควรทำอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่าเงินตัวเองก็จะเก็บไม่อยู่อันนี้คือในพาร์ทถมดินแล้วถ้าเป็นในพาร์ทที่บ้านข้างๆเขามาก่อสร้างข้างๆบ้านเราแบบตึงตั้งจริงๆตามกฎหมายอ่ะเขาจะต้องเว้นจากรั้ว3 เมตรหรืออย่างน้อยที่สุดคือ1.50 ดังนั้นเนี่ยถ้าผิดก็ฟ้องน่ะแต่ว่าถามว่ามีผลกับเราไหมบอกได้เลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่บ้านเราล้าวเพราะเขาก็มี100%ว่ามีผลคนข้างบ้านสร้างคืออะไรรู้ว่าคือฝุ่นใช่ฝุ่นของบ้านเขามาบ้านเราเด็กป่วยคนในบ้านป่วยผิวหนังโอ้โหแบบต้องระวังอันนี้จะมีปัญหามากเฉพาะแบบคนกรุงหรือว่าคนที่แบบอยู่ในเมืองที่แบบพื้นที่มันแออัดเนาะใช่คนต่างจังหวัดไม่ค่อยโดนเรื่องพวกนี้หรอกเพราะคนต่างจังหวัดเขาไม่สร้างบ้านแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าเขาก็จะสร้างมีพื้นที่อ่ะที่เลวร้ายที่สุดน่าจะเป็นแถวพวกสุขุมวิทหรือในเมืองจริงที่แบบว่าบ้านกูยังเป็นบ้านอยู่เลยแต่ข้างๆกลายเป็นคอนโดแล้วแล้วเขาก็ต้องห่อเหมือนกับซิลไว้อ่ะน่ากลัวที่สุดเลยแล้วหลังจากนั้นบ้านกูไม่มีแสงอาทิตย์อีกเลยทั้งชีวิตอ่ะโอ้โหโคตรน่ากลัวเลยนะใช่น่ากลัวมากดีเหลือเกินที่ไม่อยู่กลางเมืองแสดงว่าแล้วถ้าสมมติว่าเราเป็นอย่างหนูอะสมมติว่าหนู
แทนคนดูอยู่คอนโด สมมติบ้านอยู่ตรงกลางแล้วมีคอนโดล้อมรอบอ่ะอันนี้มีผล มีผลอยู่แล้ว แล้วถ้าเนี้ยหนูเป็นคอนโดเหมือนกันแล้วแต่ก็มีคอนโดล้อมรอบอีกอ่ะ มีสิจำไม่ได้เหรอบทเรียนอันนึงที่ม้าบอกว่ามันเป็นทาง ผู้ชม มันเป็นทางลมอ่ะ เออ ทีนี้ก็อยู่ที่ว่ากูไปเป็นลมที่รวยหรือลมที่จนนึกออกปะถ้ากูไปอยู่ตรงจุดที่ลมมันไม่ทำให้รวยกูก็จะจนไงประมาณนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าสมมติว่าเราดูฮวงจุ้ยไม่ได้จริงเราก็ดูสีบ้านให้มันถูกกับเราก่อน จริง เอาสักหน่อยนะ เอาหน้าเดี๋ยวจะทำแอปออกมาให้แล้วกัน สรุปว่าการที่มีเพื่อนบ้านนะคะกำลังสร้างบ้านอยู่ไม่ว่าจะเป็นถมดินต่อเติมบ้านสร้างบ้านเนี่ยนะคะมีผลทั้งกับฮวงจุ้ยของเราแล้วก็สุขภาพแล้วก็จิตใจร่างกายทุกอย่างของเราหมดเลยค่ะ ถูก ก็ ใช่ ถ้ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณนะคะคำเดียวเลยค่ะสติแล้วก็ตั้งรับ อืม